พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนถึงหลักความจริงอันลึกซึ้งว่าแม้ใครจะเก่งหรือมีฤทธิ์มากมายเพียงใดก็มีสิ่ง4ประการที่ไม่สามารถฝืนหรือเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งเป็นคำสอนที่สะท้อนให้เห็นถึงขอบเขตของอำนาจแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาและปัญญาอันสูงส่งก็ยังต้องทรงยอมรับความจริงนี้และสิ่งนั้นคืออะไรวันนี้แสงธรรมะนำใจจะเล่าให้ฟังค่ะครั้งเมื่อพุทธสาวกคนหนึ่งได้กราบทูลถามว่าในเมื่อพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาไร้ขอบเขตแล้วเหตุใดจึงยังมีผู้คนมากมายต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจพระพุทธองค์ทรงตอบด้วยปัญญาอันลึกซึ้งว่าแม้เราจะมีอิทธิฤทธิ์มากเพียงใดก็ไม่อาจฝืนกฎแห่งกรรมได้เพราะผลแห่งกรรมหรือวิบากกรรมที่แต่ละคนได้กระทำไว้นั้นเป็นสิ่งที่สั่งสมมายาวนานข้ามภพข้ามชาติไม่มีใครที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลของกรรมนั้นแทนใครได้ข้อ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ใครสร้างกรรมไว้ไม่มีใครรับแทนได้คนนั้นต้องรับเองหนึ่งในแก่นสำคัญของคำสอนทางพระพุทธศาสนาคือกฎแห่งกรรมหลักแห่งเหตุและผลที่ดำเนินไปโดยไม่ลำเอียงไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อศาสนาหรือสถานะของบุคคลไม่ว่าใครจะเป็นคนดีหรือร้ายสูงหรือต่ำยากดีมีจนหรือแม้แต่เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์วิเศษเพียงใดก็ไม่สามารถหลีกพ้นผลแห่งกรรมของตนเองได้พระพุทธองค์ทรงสอนว่าบุคคลทำกรรมใดไว้ไม่ว่าจะดีหรือชั่วผลของกรรมนั้นย่อมตามติดไปเหมือนเงาที่ตามตัวนี่คือหลักธรรมที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งและจริงแท้เหนือการเวลาคนเราอาจจะหนีศาลหนีคนหนีภัยแต่ไม่อาจหนีกฎแห่งกรรมทำไมวิบากกรรมจึงเปลี่ยนแปลงไม่ได้วิบากกรรมคือผลของการกระทำที่ได้ทำไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเมื่อถึงเวลาสุกงอมย่อมให้ผลกับผู้กระทำนั้นโดยเฉพาะเจาะจงไม่มีใครสามารถยื่นมือไปรับผลแทนกันได้ไม่ว่าจะรักกันมากเพียงใดหรือแม้แต่จะเป็นพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าเองก็ไม่อาจลบล้างผลกรรมให้ใครได้เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านไว้หากเราหว่านเมล็ดของพริกเมื่อถึงเวลามันงอกก็ไม่มีทางที่เราจะได้กินทุเรียนต่อให้เราจะภาวนาแค่ไหนหรือให้ใครมาช่วยดูแลก็ยังคงได้ผลคือเผ็ดอยู่ดีไม่มีใครรับผลแทนกันได้เพราะกรรมเป็นของส่วนตัวพระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่ากรรมเป็นของตนเป็นทายาทของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยความหมายก็คือแต่ละคนมีกรรมเป็นสิ่งที่ติดตามตัวเองเป็นผลลัพธ์ของการกระทำที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบหรือหลีกเลี่ยงให้กันได้แม้พ่อแม่จะรักลูกสุดหัวใจก็ไม่อาจเจ็บไข้แทนลูกหรือรับบาปแทนลูกได้ชั้นใดก็ชั้นนั้นอิทธิฤทธิ์ก็เปลี่ยนวิบากกรรมไม่ได้พระพุทธองค์ทรงตรัสเตือนว่าต่อให้พระองค์จะทรงเก่งและมีปัญญามากเพียงใดแต่พระองค์ก็ยังไม่อาจยกเลิกหรือเปลี่ยนผลกรรมของใครได้เพราะกฎแห่งกรรมคือกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดหินก้อนใหญ่ที่เราทิ้งลงน้ำต่อให้มีใครมาคอยอธิษฐานภาวนาให้มันลอยขึ้นมาก้อนหินนั้นก็ยังจมอยู่เช่นเดิมเพราะมันมีน้ำหนักของกรรมเป็นเครื่องถ่วงเราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้แต่เราเปลี่ยนอนาคตได้แม้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมเก่าที่ได้ก่อไว้แล้วได้แต่พุทธศาสนาก็ให้ความหวังและแสงสว่างว่าเรายังสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมใหม่ที่กำลังจะเกิดในอนาคตได้ด้วยการกระทำในปัจจุบันหากในอดีตเราได้กระทำผิดหรือกระทำชั่วไว้มากผลแห่งกรรมนั้นย่อมตามมาอย่างแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันหากวันนี้เราหยุดการก่อกรรมใหม่และหันมาประพฤติความดีอย่างสม่ำเสมอความดีที่เราได้กระทำใหม่นี้ก็จะเป็นพลังบวกที่ช่วยเกื้อหนุนจิตใจเกื้อหนุนชีวิตและแม้ว่าผลแห่งกรรมเก่าจะมาถึงมันก็จะสามารถเบาบางลงได้ค่ะข้อ 2. ปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ในโลกนี้มีสิ่งมากมายที่เราสามารถให้กันได้เช่นอาหารเงินทองทรัพย์สินหรือแม้แต่ความรู้ในเชิงข้อมูลที่ถ่ายทอดจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งได้ง่ายดายแต่มีสิ่งหนึ่งที่แม้จะรักกันมากแค่ไหนมีใจกว้างเพียงใดก็ให้กันไม่ได้นั่นก็คือปัญญาไม่ใช่แค่ความรู้ไม่ใช่แค่การเรียนเก่งหรือการจำข้อมูลได้มาก
แต่คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในความจริงของชีวิตความสามารถในการแยกแยะสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำเห็นความจริงตามเหตุและผลและสามารถใช้สติตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเพราะฉะนั้นถึงแม้ใครจะอธิบายได้หมดอธิบายธรรมะได้ชัดเจนเพียงใดถ้าผู้ฟังยังไม่ฝึกคิดฝึกพิจารณาฝึกปฏิบัติด้วยตนเองปัญญาก็ยังไม่เกิดขึ้นเหมือนกับเราบอกสูตรอาหารให้ละเอียดทุกขั้นตอนแต่ถ้าผู้ฟังไม่ลงมือทำกับมือก็ไม่มีวันรู้รสชาติอาหารนั้นได้อย่างแท้จริงทำไมปัญญาจึงต้องฝึกฝนเองเพราะปัญญาไม่ได้เกิดจากการฟังปัญญาเกิดจากกระบวนการ3ขั้นตอนที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้คือปัญญาที่เกิดจากการฟังการเรียนรู้การอ่านขั้นต้นปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาใคร่ครวญทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติฝึกฝนจนเห็นความจริงด้วยตนเองปัญญาจริงๆจึงเกิดจากภายในไม่ใช่สิ่งที่ส่งผ่านกันได้ทางคำพูดในทางธรรมพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ชี้ทางทรงเปิดเผยหนทางแห่งการดับทุกข์อย่างแจ่มแจ้งแต่พระองค์ตรัสชัดเจนว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทางผู้เดินไปถึงปลายทางคือตัวเธอเองนี่คือหัวใจสำคัญของการฝึกปัญญาไม่มีใครจะยัดเยียดปัญญาให้เราได้เหมือนเราอยู่ในที่มืดคนอื่นอาจชี้ไฟฉายให้แต่ถ้าเราไม่ลืมตาดูไม่เดินตามแสงนั้นเราก็ยังคงหลงอยู่ในความมืดต่อไปข้อ 3. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์พระธรรมหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีคุณค่าล้ำลึกเหนือกว่าคำพูดใดๆในโลกเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังจนไม่สามารถสื่อความสมบูรณ์ของมันได้ด้วยถ้อยคำหรือภาษาใดภาษาเป็นเพียงนิ้วที่ชี้ไปยังพระจันทร์หาใช่พระจันทร์ไม่และธรรมะก็เป็นพระจันทร์นั้นสิ่งที่ต้องสัมผัสเองเห็นเองและรู้ด้วยใจธรรมะที่แท้คือประสบการณ์ตรงจากการเข้าถึงหลายคนเข้าใจว่าการศึกษาธรรมะคือการอ่านหนังสือฟังเทศน์หรือท่องจำคัมภีร์แม้สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ในระดับต้นแต่ก็เป็นเพียงเปลือกนอกของธรรมะเท่านั้นธรรมะที่แท้จริงนั้นอยู่ลึกไปกว่านั้นอยู่ในระดับของการตื่นรู้ของจิตเป็นความเข้าใจในสภาวธรรมเช่นความเกิดขึ้นดับไปการไม่มีตัวตนแท้จริงของอัตตาการหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าธรรมะเป็นอากาลิโกคือรู้ได้ด้วยตนเองไม่จำกัดเวลาทำไมความจริงแท้ต้องเข้าถึงด้วยการปฏิบัติเท่านั้นเพราะความจริงแท้ของจักรวาลไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแต่คือเรื่องของการเห็นด้วยใจเหมือนกับการอธิบายรสชาติของน้ำผึ้งเราจะใช้ถ้อยคำหวานแค่ไหนก็บอกไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างไรมีเพียงผู้ที่ชิมเองเท่านั้นจึงจะรู้จริงธรรมะก็เช่นกันเราอาจพูดถึงความไม่เที่ยงได้เป็นร้อยคำแต่หากไม่เคยนั่งดูความคิดที่ผุดขึ้นดับไปในใจจะไม่มีวันรู้ว่าความไม่เที่ยงนั้นมีจริงแค่ไหนพระอริยเจ้าไม่ใช่ผู้รู้มากที่สุดแต่คือผู้ที่เห็นความจริงที่สุดหลายคนคิดว่าคนที่ตรัสรู้ต้องรู้ข้อมูลธรรมะได้เป็นพันๆข้อแต่แท้จริงแล้วพระอริยบุคคลคือผู้ที่เข้าใจในธรรมชาติของกายและจิตอย่างแจ่มแจ้งไม่ใช่ด้วยความจำแต่ด้วยการเห็นด้วยปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติพระพุทธองค์เองเมื่อทรงตรัสรู้ก็ไม่ได้อ้างอิงตำราใดแต่ทรงรู้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ว่าชีวิตมีทุกข์เกิดจากตัณหาปัญหาดับได้และทางดับทุกข์ก็คือมรรคอันมีศีลสมาธิปัญญาข้อ 4คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับตถาคตธรรมะจึงไม่สามารถเข้าถึงใจเขาได้ตถาคตจึงโปรดเขาไม่ได้ในสมัยพุทธกาลแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาไร้ประมาณแม้พระองค์จะทรงเป็นบรมครูผู้รู้แจ้งในสัพพธรรมแต่ก็ยังมีบางคนที่พระองค์โปรดไม่ได้ไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่ต้องการโปรดแต่เพราะบุคคลผู้นั้นไม่มีวาสนาที่จะเปิดใจรับธรรมวาสนาไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแบบฟ้าลิขิตแต่คือผลรวมของกรรมดีและความสัมพันธ์ในอดีตชาติที่สั่งสมมาเรื่อยๆเช่นพระเทวทัตผู้คิดปองร้ายพระพุทธเจ้าแม้จะเคยเป็นภิกษุแต่ด้วยอกุศลกรรมหนักหน่วงทำให้ไม่สามารถเข้าถึงธรรมะได้นางจินจมานวิกาผู้ใส่ร้ายพระองค์โดยเจตนาแม้จะยืนอยู่เบื้องหน้าพระองค์แต่จิตใจปิดบังด้วยความหลอกลวงในทางธรรมแล้วพระพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมเมื่อมีสรณะพร้อมคือผู้มีจิตเปิดรับฟังแล้วเกิดศรัทธาและมีโอกาสพ้นทุกข์ได้จริงแม้พระพุทธเจ้าจะเปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญายิ่งใหญ่
แต่ก็ยังมี4สิ่งที่ตถาคตไม่สามารถทำได้ เพราะกรรมเป็นของใครก็ต้องรับเอง ปัญญาต้องฝึกฝนจึงจะเกิด ธรรมะต้องลงมือปฏิบัติจึงเข้าถึง และหากจิตไม่เปิดรับ แม้ธรรมะก็เข้าไม่ถึงใจ ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งที่ให้ได้ด้วยคำพูด แต่ต้องเข้าถึงด้วยใจที่พร้อม